ดีค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่นอกบ้านนะคะเราจะมารีวิวสกูชี่นอกบ้าน EP ที่1นะคะวันนี้เราจะมารีวิวสกูชี่ประมาณ2ชิ้นนะคะมาดูชิ้นแรกกันเลยนี่นะคะชิ้นแรกจะเป็นบันออนเซ็นนะคะคือแบบรีวิวข้างในเราเบื่ออยากมารีวิวข้างนอกมากนะคะถ้ามีเสียงรบกวนรถขออภัยนะคะเดี๋ยวเรามาดูชิ้นที่2กันเลยนี่นะคะชิ้นที่2เป็นช็อตเค้กของซันคิวอีแลนด์นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบาย